วาดฝันวันวิวาห์ EP 7 แม่ผัวเปิดศึกรันเลือกยืนข้างเมียกิ่งกมลเสียลูกสาวไปต่อหน้าต่อตาสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอดจากช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบอีกเช่นเคยวันนี้แอดจะพาทุกคนไปสปอยแบบจัดเต็มกับวาดฝันวันวิวาห์ EP 7 บอกเลยว่าตอนนี้คืออีกหนึ่งตอนที่เข้มข้นที่สุดของเรื่องเพราะเป็นตอนที่ความสัมพันธ์ของทุกตัวละครเดินมาถึงจุดที่ไม่มีใครยอมถอยโดยเฉพาะศึกระหว่างแม่ผัวอย่างกิ่งกมลกับสะใภ้อย่างนีนที่บานปลายจนรันต้องตัดสินใจครั้งสำคัญถ้าพร้อมแล้วไปติดตามสปอยกันได้เลยค่ะหลังจากเหตุการณ์ในตอนก่อนที่นีนทนแรงกดดันจากกิ่งกมลไม่ไหวจึงตัดสินใจเก็บของกลับบ้านรันทิ้งทุกอย่างแล้วรีบตามไปง้อทันทีเพราะเธอไม่อยากเสียคนรักไปรันพยายามอธิบายทุกอย่างบอกว่ายังรักนีนเหมือนเดิมและอยากให้กลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันแต่นีนในเวลานั้นไม่เหลือความอดทนอีกแล้วเธอบอกรันตรงๆว่าไม่ต้องมาขอโทษถ้าอยากให้กลับก็ทำให้แม่ของพี่ออกจากบ้านก่อนคำพูดนี้ทำให้รันถึงกับนิ่งเพราะคนหนึ่งคือคนที่เธอรักที่สุดส่วนอีกคนคือแม่ผู้ให้กำเนิดรันได้แต่กลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเมื่อกลับมาถึงบ้านกิ่งกมลก็ทำทีเป็นแม่ที่เสียใจนั่งรอลูกสาวด้วยสีหน้าเศร้าส้อยเธอถามรันทันทีว่าง้อนีนไม่สำเร็จหรือลูกจากนั้นก็เริ่มเล่นละครต่อหรือจะให้แม่ไปขอโทษเองจะให้แม่กราบก็ยังได้คำพูดดูเหมือนสำนึกผิดแต่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยการเสแสร้งรันตอบเพียงว่าไม่เป็นไรหนูจัดการเองก่อนจะเดินขึ้นห้องไปแม้จะเหนื่อยและเจ็บปวดแต่รันยังพูดกับตัวเองว่าพี่ไม่มีวันยอมแพ้พี่จะไม่มีวันปล่อยมือจากน้องนีนประโยคนี้เองที่ทำให้กิ่งกมลรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเธออาจจะเสียลูกสาวไปตลอดกาลจากนั้นรันยังคงตามง้อนีนทุกวันแต่ไม่ว่าจะโทรหาส่งข้อความหรือไปหาที่บ้านนีนก็ยังเย็นชาเหมือนเดิมคำตอบยังคงเดิมเอาแม่พี่ออกจากบ้านก่อนรันยิ่งเครียดเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรด้านกิ่งกมลเมื่อเห็นว่าลูกสาวยังไม่ยอมเลิกกับนีนจึงเริ่มวางแผนใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมครั้งนี้เธอเลือกทำลายสิ่งของที่มีค่าที่สุดของทั้งสองคนนั่นก็คือแหวนแต่งงานกิ่งกมลแอบนำแหวนของรันไปทิ้งโดยหวังว่าหากไม่มีแหวนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คงสั่นคลอนแต่สุดท้ายรันก็จับได้ว่าเป็นฝีมือของแม่ตอนแรกกิ่งกมลไม่ยอมรับพยายามโกหกและเปลี่ยนเรื่องแต่เมื่อจนมุมเธอกลับใช้อารมณ์ใส่ลูกสาวแหวนวงนั้นสำคัญกว่าแม่หรือรันตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าหนูไม่ได้โกรธเพราะเป็นแหวนแต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความรักระหว่างหนูกับนีนและยังบอกแม่ว่าอย่าทำแบบนี้อีกประโยคนี้ยิ่งทำให้กิ่งกมลแค้นมากกว่าเดิมเธอเริ่มคิดว่าถ้ายังปล่อยไว้ลูกสาวคงไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมวันต่อมากิ่งกมลส่งคนไปบอกนีนว่าอยากเคลียร์กันน้องนีนจึงยอมกลับมาที่บ้านแต่แท้จริงแล้วนี่คือกับดักกิ่งกมลตั้งใจสร้างสถานการณ์ให้รันเข้าใจผิดเธอจับมือนีนมาวางที่คอตัวเองก่อนจะร้องโวยวายเสียงดังทำเหมือนกำลังถูกนีนทำร้ายจากนั้นก็ผลักตัวเองจนล้มลงบนโซฟาแล้วตะโกนเรียกรันหวังให้ลูกสาวเห็นภาพที่ตัวเองจัดฉากไว้รันรีบวิ่งเข้ามาแต่สิ่งที่กิ่งกมลไม่รู้ก็คือรันเห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้นเธอเห็นแม่เป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดรันจึงพูดเพียงสั้นๆว่าแม่พอได้แล้วหนูเห็นหมดแล้วคำพูดนี้ทำให้กิ่งกมลถึงกับช็อกก่อนจะหันไปกล่าวหานีนทันทีนี่เป็นแผนของเธอใช่ไหมแต่นีนกลับตอบอย่างใจเย็นว่าจะเป็นแผนของหนูได้ยังไงคุณแม่ต่างหากที่อดไม่ไหวจนระเบิดออกมา
ก่อนจะย้อนคำพูดทุกอย่างที่กิ่งกมลเคยสร้างภาพต่อหน้ารันกิ่งกมลโมโหมากด่าว่านีนเป็นคนเสแสร้งจากนั้นก็พุ่งเข้าไปจะทำร้ายนีนอีกครั้งแต่ครั้งนี้รันรีบเข้ามาขวางทันทีเธอจับแขนแม่ไว้แน่นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังที่สุดหยุดเธอะแม่อย่าแตะต้องน้องนีนอีกถ้าแม่ทำอีกหนูไม่ยอมแน่นี่คือครั้งแรกที่รันยืนปกป้องนีนต่อหน้าแม่อย่างชัดเจนกิ่งกมลถึงกับน้ำตาคลอไม่ใช่เพราะเจ็บแขนแต่เพราะรู้สึกว่าลูกสาวเลือกคนอื่นแทนตัวเองหลังจากเหตุการณ์สงบลงรันพานีนขึ้นห้องบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบรันยังพูดอะไรไม่ออกนีนจึงค่อยๆเดินเข้าไปหาแล้วบอกว่าวันนี้มันหนักมากสำหรับพี่ถ้าอยากพูดอยากระบายหนูอยู่ตรงนี้นะรันไม่ตอบเพียงแค่กางแขนออกนีนจึงเดินเข้าไปกอดทันทีทั้งสองกอดกันแน่นรันพูดเบาๆว่าแค่ได้กอดน้องนีนพี่ก็โอเคแล้วนีนยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะหอมศีรษะรันเบาๆและให้อภัยกับทุกเรื่องที่ผ่านมาหลายคนคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้วแต่ความจริงนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ไม่นานหลังจากนั้นกิ่งกมลนัดนีนออกมาเจอกันอีกครั้งคราวนี้ไม่มีรันอยู่ด้วยกิ่งกมลยังยืนยันคำเดิมให้นีนเลิกรากับลูกสาวแต่นีนก็ยังยืนยันเช่นกันว่าเธอไม่มีวันยอมแพ้ทั้งสองโต้เถียงกันอย่างดุเดือดจนกิ่งกมลคว้าแก้วน้ำสาดใส่หน้านีนตกใจและผลักกลับโดยไม่ตั้งใจกิ่งกมลเกือบหน้าคว่ำชนโต๊ะเหตุการณ์ยิ่งบานปลายกิ่งกมลพุ่งเข้าไปทำร้ายนีนชี้หน้าแล้วพูดว่าแกไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉันสังเกตได้ว่าจากเดิมที่เรียกว่าคุณแม่ตอนนี้เหลือเพียงคำว่าแกนั่นหมายความว่าความอดทนของนีนหมดลงแล้วจริงๆกิ่งกมลโกรธจนขาดสติเธอตบหน้านีนอย่างแรงก่อนผลักร่างของนีนจนหน้าฟาดกับโต๊ะจังหวะเดียวกันนั่นเองรันวิ่งเข้ามาเห็นทุกอย่างเธอรีบเข้ามาห้ามทันทีแต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นจุดแตกหักอย่างแท้จริงระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้และยังผลักให้รันต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเพราะไม่ว่าจะเลือกใครอีกฝ่ายก็ต้องเสียใจสุดท้ายแล้วรันจะตัดสินใจอย่างไรกิ่งกมลจะยอมปล่อยลูกสาวหรือไม่นีนจะทนกับครอบครัวนี้ได้อีกนานแค่ไหนและความรักของรันกับนีนจะผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือเปล่าทั้งหมดต้องติดตามต่อในวาดฝันวันวิวาห์ EP 7 หากชื่นชอบสปอยแบบละเอียดเนื้อหาเข้มข้นและข่าวบันเทิงอัปเดตทุกวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของซีรีส์เรื่องโปรดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ